ก็อาจจะเกิดท้องผูกไปเลยคือหมายถึงมันขี้แข็งอ่ะพี่หมอคะแล้วถ้าสมมติว่าร่างกายเรามีไฟเบอร์มากเกินไปจะมีอาการอะไรไหมคะเป็นไม่ได้เพราะว่าบางคนกังวลเลยซักไฟเบอร์ไปเยอะเลยพวกไฟเบอร์ที่มากเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะมาด้วยเรื่องอุจจาระแข็งก็อาจจะเกิดท้องผูกไปเลยคือหมายถึงมันขี้แข็งอ่ะง่ายเพราะว่ามันไฟเบอร์มันอัดกันแน่นเนาะหรือบางคนกินไฟเบอร์ที่พวกละลายน้ำมาไฟนะพวกละลายน้ำเนี่ยบางทีมันไปเพิ่มความอุจจาระนิ่มขึ้นก็จริงแต่เมื่อเราทานไฟเบอร์มากเกินไปมันก็จะออกมาในรูปแบบท้องเสียได้ปวดท้องได้หรือว่าระบบย่อยอาหารผิดปกติได้แบคทีเรียในลำไส้เนี่ยมันก็ต้องย่อยเยอะมันก็จะมาด้วยเรื่องเลอะบ่อยมีท้องอืดแบบบีบไม่ค่อยไปเนื่องจากไฟเบอร์มันเยอะนะ